ษย์คนใดที่ไม่เคารพและไม่นับถือครูบาอาจารย์ซึ่งเปรียบเสมือนบิดามารดาของเรานั้นสิทธิ์คนนั้นจะไม่เจริญทีมงานเพชรลำเพลินขอน้อม